ขนมปังแพรนมสดนุ่มๆแบบนี้ประหยัดทั้งแรงเวลาเพราะไม่ต้องนวดและพักแป้งแค่รอบเดียวค่ะสูตรนี้นะคะไก่จะปรับให้ง่ายแล้วก็เร็วขึ้นค่ะโดยจะแบ่งส่วนผสมนะคะออกเป็น2ส่วนด้วยกันก็คือส่วนของเหลวนะคะก็จะมีนมมันแล้วก็เนยค่ะแล้วก็มีส่วนผสมของแห้งนะคะก็จะมีแป้งนะคะมียีสต์มีน้ำตาลแล้วก็มีเกลือค่ะโดยเรานะคะจะเริ่มผสมของเหลวให้เข้ากันก่อนนะคะโดยนำนมไข่ไก่แล้วก็น้ำมันค่ะคนผสมให้เข้ากันนะคะเสร็จแล้วก็จะพักส่วนนี้ไว้ก่อนนะคะไปนะคะไก่ก็จะมาผสมของแห้งนะคะใส่แป้งขนมปังนะคะร่อนก่อนนะคะจะใช้เป็นแป้งอเนกประสงค์ก็ได้เหมือนกันค่ะตามด้วยนมผงค่ะน้ำตาลยีสต์ค่ะแล้วคนส่วนผสมของแห้งให้เข้ากันนะคะเราจะใส่เกลือทีหลังนะคะเพราะว่าถ้าเกิดใส่เกลือลงไปเนี่ยเกลือจะไปหยุดการทำงานของยีสต์นะคะถ้าเกิดใส่โดนยีสต์โดยตรงนะคะเสร็จแล้วให้ใส่ของเหลวที่เราพักไว้ลงไปเลยค่ะแล้วคนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะตรงขั้นตอนนี้นะคะเราสามารถใช้มือของเรานะคะผสมทุกอย่างให้เข้ากันได้เลยนะคะคือผสมให้เข้ากันนะคะจนกว่าจะไม่มีเศษแป้งค่ะพอผสมเข้ากันได้แบบนี้นะคะก็คือไม่มีเศษแป้งเหลืออยู่แล้วนะคะก็พักทิ้งไว้ค่ะประมาณ10 นาทีค่ะโดยนำผ้ามาคลุมไว้นะคะเพื่อให้ยีสต์เขาทำงานได้ดีขึ้นนะคะหลังจากนั้นให้ใส่เกลือลงไปนะคะตามด้วยเนยละลายค่ะแล้วก็ผสมให้เข้ากันนะคะจนกว่าจะไม่มีเนยหรือว่าจนกว่าเนยจะเข้ากับส่วนผสมของแป้งดีนะคะตรงขั้นตอนนี้จะใช้เวลานิดนึงนะคะพอผสมเข้ากันนะคะสังเกตว่าจะไม่มีเนยเยอะออกมานะคะก็คือเข้ากันดีกับแป้งแบบนี้แล้วนะคะแล้วก็จะนำไปปั้นเป็นก้อนกลมแล้วก็ขึ้นรูปกันค่ะให้เราโรยแป้งนวลนะคะก็คือแป้งขนมปังนะคะใส่เล็กน้อยบนพื้นนะคะก็นำแป้งลงมาแผ่แล้วก็พับนะคะพับสักประมาณ 4-5 ครั้งค่ะหลังจากที่พับเสร็จแล้วนะคะไก่จะแบ่งให้เขาเป็นก้อนกลมนะคะโดยจะแบ่งเป็นก้อนละเท่าๆกันนะคะวิธีการคำนวณโดก็คือนำไปชั่งนำโดไปชั่งกับตาชั่งเลยนะคะ แ
โดที่ได้เท่ากับ 1,030 กรัมนะคะ ก็จะหารให้เท่ากันนะคะ ไก่จะแบ่งให้ได้18 ก้อนนะคะ1ก้อนประมาณ55 กรัมนะคะหลังจากแบ่งก้อนนะคะเท่ากันแล้วนะคะเราจะมาปั้นให้เป็นก้อนกลมนะคะหลังจากที่เราคลึงแป้งเป็นก้อนกลมนะคะขึ้นรูปเสร็จแล้วเราก็จะพักแป้งประมาณ1 ชั่วโมงถึง1 ชั่วโมงครึ่งนะคะหรือจนกว่าแป้งจะขึ้น2 เท่านะคะแต่ระหว่างที่ก่อนที่แป้งจะขึ้น2 เท่านะคะให้เราเตรียมเปิดเตาอบไว้นะคะอุ่นไว้ประมาณ 10-15 นาทีก่อนที่แป้งจะขึ้น2 เท่าค่ะพอแป้งที่เราพักไว้ขึ้น2 เท่าแบบนี้นะคะเราก็จะเอาไปอบกันค่ะอบที่อุณหภูมิ160 องศา 12-15 นาทีนะคะขึ้นอยู่กับเตาของแต่ละคนค่ะหลังจากอบเสร็จแล้วนะคะจะสังเกตว่าขนมปังจะเหมือนแข็งนะคะไม่ต้องตกใจค่ะเดี๋ยวพอเขาเย็นตัวลงนะคะเขาก็จะนุ่มค่ะพออบเสร็จแล้วนะคะให้เราทาหน้าขนมปังด้วยนมสดวิปครีมหรือว่าเนยนะคะเพื่อให้ขนมปังเราเงาดูน่ารับประทานค่ะทาเสร็จแล้วทิ้งไว้ให้เขาซึมเข้าไปในเนื้อขนมปังนะคะแล้วรอให้เย็นสักครู่ค่ะ สูตรขนมปังสูตรนี้นะคะเป็นสูตรขนมปังพื้นฐานสูตรขนมปังแพรนมสดค่ะที่สามารถนำไปต่อยอดได้หลายเมนูนะคะไม่ว่าจะเป็นขนมปังแฮมเบอร์เกอร์ขนมปังปิ้งหรือว่าขนมปังนึ่งก็ได้ค่ะหรือว่าเป็นขนมปังสอดไส้หวานๆไส้ต่างๆก็ได้นะคะเดี๋ยวมาดูต้นทุนกันค่ะว่าต่อลูกเนี่ยจะราคาต้นทุนที่เท่าไหร่นะคะต้นทุนรวมตามจริงนะคะจากแป้ง500 กรัมทำโดออกมาได้ 1,000 กรัมนะคะรวมอยู่ที่ 56.55 บาทนะคะและทำออกมาได้18 ลูกต้นทุนต่อลูกอยู่ที่ 3.1 บาทค่ะส่วนระยะเวลาและก็การเก็บขนมปังนะคะให้เราเก็บใส่กล่องปิดฝามิดชิดนะคะไม่ให้ลมเข้าค่ะวางไว้ที่อุณหภูมิห้องปกตินะคะไม่ให้โดนแดดจะอยู่ได้ประมาณ3 วันค่ะและหลังจาก3 วันไปแล้วนะคะให้เรานำไปแช่ตู้เย็นนะคะโดยปิดฝาให้มิดชิดนะคะหรือไม่ก็ใส่ถุงพลาสติกก็ได้ค่ะจะเก็บไว้ในตู้เย็นได้อีกประมาณ5 วันนะคะรวมระยะเวลาทั้งหมดนะคะก็จะอยู่ได้ประมาณ1 อาทิตย์ค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปถัดไปค่ะขอบคุณที่รับชมนะคะ